รนูนาฮิเรอาวุธจะวิเศษแค่ไหนถ้าไม่ใช่ผู้เป็นเจ้าของความวิเศษก็แทบจะไม่มีสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านตอนที่แล้วสบายได้เปิดเผยพี่เลี้ยงของเธอซึ่งก็เป็นกุมารยักษ์และได้สีแพรมาอยู่ด้วยอีกตนทำให้สบายไม่เหงาและอยู่อย่างมีความสุขครับวันนี้ทั้งวันสบายเดินเก็บสมุนไพรนำไปประกอบเป็นยารักษาชาวบ้านที่เดือดร้อนและนำไปแลกข้าวปลาอาหารที่พอจะแลกได้เธอเดินอยู่จนเย็นย่ำแต่วันนี้มันเป็นวันอะไรก็ไม่รู้สบายไม่เจอสมุนไพรที่เธอต้องการหรือสมุนไพรอะไรเลยจู่ๆก็มีสายลมพัดมารอบด้านต้นไม้ทุกต้นเอนลู่สบายเซถลาไปตามแรงลมก่อนที่เธอจะปลิวไปตามแรงลมเธอก็คว้าจับต้นไม้ขนาดเท่าแขนได้ต้นหนึ่งเธอใช้มันพยุงร่างของเธอนั่งลงแนบชิดเพื่อไม่ให้ปลิวไปตามแรงลมประหลาดนั้นไม่นานสายลมประหลาดนั้นก็หยุดพัดแต่มีเสียงคำรามของสัตว์น่าจะตัวใหญ่ก้องไปรอบทิศจับทิศทางไม่ได้ว่ามาจากไหนสบายไม่เคยได้ยินเสียงคำรามแบบนี้คำรามคล้ายเสือแต่เหมือนเสียงคนปนกันไปหมดแล้วก็ปรากฏร่างของบุรุษร่างกำยำสูงใหญ่3 คนหน้าตาคมสัน2 คนถอดเสื้อใส่กางเกงยาวถึงเข่าเหมือนคนโบราณใส่รองเท้าคาดเป็นเส้นๆพันขึ้นมาเกือบถึงเข่ามือถือหอกแหลมยาวอีกคนแต่งตัวเยี่ยงเจ้านายถอดเสื้อแต่มีสังวาลคล้องจากไหล่ขวาลงมาที่เอวซ้ายปลอกแขนทองคำระยิบระยับแหวนอัญมณีแวววาวไปหมดยืนห่างจากตัวเธอไม่เกิน10 ก้าวแล้วบุคคลที่คิดว่าน่าจะเป็นเจ้านายก็กล่าวขึ้นว่าในที่สุดข้าก็เจอเจ้าจนได้สายเลือดอุบาทพูดจบก็ชี้มือมาทางเธอสบายลุกขึ้นรีบแบมือขวาออกแล้วเรียกลูกแม่ออกมาเงียบไม่มีกุมารยักษ์ออกมาสบายถอยหลังไปเรียกลูกชายของเธอแต่ก็ไม่มีแม้เงาพี่สีแพรเงียบสบายล้วงเข้าไปในย่ามหวังจะหยิบแส้หวายอาคมออกมาป้องกันตัวแต่เธอควานหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอย่ามของเธอว่างเปล่าสบายถอดมีดเดินป่าออกจากเอวของเธอออกมาถือไว้มั่นจับตัวมันมาผู้เป็นเจ้านายสั่งบ่าว2 คนพวกมันพุ่งเข้ามารวดเร็วดั่งสายลมสบายกระโดดหลบออกไปด้านข้างเสียหลักล้มลงไปแต่เธอยังมีสติหันหน้ากลับมาทันที2 บ่าวพลาดแต่ก็พุ่งเข้ามาหาสบายอีกแต่คราวนี้สบายได้ยินเสียงวืดดังๆมาทางด้านหลังของ2 บ่าว
สองบ่าวหันหลังกลับไปจับหมับเอาสิ่งที่พุ่งมาจากด้านหลังไว้มันคือลูกหน้าไม้ยาวประมาณศอกกว่าสบายมองหาที่มาของหน้าไม้แล้วเธอก็ต้องอุทานออกมาด้วยความดีใจพ่อเธอพูดได้แค่นั้นก็ปรากฏร่างของหญิงสาวนางหนึ่งขึ้นข้างๆของเธอดึงเธอลุกขึ้นอย่างรวดเร็วและจะพาหนีแต่ช้าไปแล้วสองบ่าวคว้าหมับเข้าที่คอด้านหลังของผู้หญิงคนนั้นไว้แต่ผู้หญิงคนนั้นดึงสบายลุกขึ้นและโยนเธอล่องลอยไปทางชายป่าทันทีสบายมองเห็นหน้าเธอชัดเจนใบหน้าอันสวยงามของผู้หญิงคนนั้นกลิ่นอันหอมหวนความอบอุ่นที่ไม่เคยสัมผัสและเสียงที่สบายได้ยินคือกลิ่นของพ่ออยู่ในกล่องสีทองหาคนใช้มันหนีไปหนีไปสบายก็ไม่รู้ว่าทำไมน้ำตาของเธอจึงไหลออกมาสบายสะดุ้งตื่นลุกนั่งขึ้นมาด้วยความตกใจน้ำตายังไหลอยู่พ่อฝันไปหรือนี่แล้วผู้หญิงคนนั้นคือสบายคิดได้แค่นี้ก็ได้ยินเสียงเรียกสบายสบายตื่นหรือยังเป็นเสียงของเข้มนั่นเองตื่นแล้วจ้าเดี๋ยวหนึ่งนะจ๊ะสบายรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ดูเรียบร้อยแล้วออกมาเธอก็เจอกับคนคุ้นเคยยืนยิ้มขึ้นมาหนุ่มน้อยหน้าตาคมเข้มคิ้วหนาตาคมล่ำสันแข็งแรงผิวสีน้ำผึ้งยืนยิ้มขึ้นมาเข้มเขาคือศิษย์วัดและเป็นเพื่อนที่คอยช่วยเหลือสบายตลอดมาตั้งแต่เด็กจนโตไม่เคยเปลี่ยนเข้มตะโกนขึ้นมาอีกว่าหลวงตาให้มาตามเอากล่องใส่ของพ่อกล่องสีทองไปด้วยนะเมื่อสบายได้ยินก็แปลกใจแต่ก็ตอบไปว่าจ้าเข้มรอฉันที่แคร่หน้าบ้านก่อนนะล้างหน้าล้างตาเดี๋ยวนึงเข้มยิ้มให้และพยักหน้าสบายเดินลงเรือนมาบัดดลก็มีเสียงกระซิบจากเด็กน้อยขึ้นที่ข้างหูว่าแม่จ๋ามีสิ่งร้ายกาจกำลังมาระวังตัวนะแม่หนูอาจสู้ไม่ได้สบายหยุดแล้วพยักหน้ากล่าวเบาๆว่าดูบ้านนะลูกไม่ต้องตามแม่มาพี่สีแพรมากับสบายนะจ๊ะพลันก็มีลมพัดนำหน้าไปสบายเอากล่องสีทองของพ่อใส่ไว้ในย่ามที่เธอสะพายมาเข้มพอรู้ไหมจ๊ะว่าหลวงตามีเรื่องอะไรฉันไม่รู้แต่ดูหน้าหลวงตาดูกลุ้มสบายพยักหน้าเดินไปพร้อมกับเข้มและหวนคิดถึงความฝันเมื่อคืนทั้งสองเดินไปพร้อมกันมุ่งหน้าไปที่วัดหาหลวงตาพลันนั้นก็มีสายลมลอยวูบมาอย่างแรงพร้อมกับเสียงร้องของสีแพรดังแว่วมาว่าสบายระวังมันอยู่ข้างหน้า
กลับบ้านไปก่อน ลมนั้นวนไปรอบๆสบายและเข้ม เกิดอะไรขึ้นพี่สีแพร มองดูรอบๆนี่มันเป็นเขตพระเวทที่เข้มขลังที่สุดข้าทนไม่ไหวแล้วสีแพรพูดจบสายลมก็พุ่งกลับไปทางบ้านของสบายทันทีเกิดอะไรขึ้นเข้มถามมองไปรอบๆตัวเราสบายบอกเมื่อเข้มมองไปรอบๆตัวก็แปลกใจเพราะเส้นทางไปวัดที่เขาเที่ยวทุกวันมันเปลี่ยนไปแล้วต้นไม้รอบๆตัวเขาตอนนี้มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆหลายคนโอบดูแปลกตาไม่รู้ว่ามันเป็นต้นอะไรเขาเกิดมาก็ไม่เคยเห็นเตรียมรับมือสบายบอกสบายล้วงมือเข้าไปหยิบแส้หวายอาคมของเธอออกมาแล้วบริกรรมคาถาเสกเป่าเตรียมพร้อมนะเข้มถอดมีดออกมาจากฝักข้างเอวบริกรรมคาถากำกับพร้อมถือในท่าเตรียมพร้อมหันหลังชนกันไอ้พวกไม่เจียมอีนางเด็กเลือดสกปรกเตรียมตัวสังเวยชีวิตให้กับพวกข้าท่านเป็นใครกันเหตุใดต้องการชีวิตข้าพ่อของเจ้าลบหลู่พวกข้าแม่ของเจ้าเป็นคนทรยศสบายนิ่งเงียบแม่ข้าเป็นใครสบายถามออกไปด้วยความอยากรู้ก่อนเจ้าตายข้าจะบอกเมื่อสิ้นเสียงพูดก็ปรากฏร่างชายชะกัน2 คนที่เหมือนกับความฝันของเธอไม่มีผิดถือหอกพุ่งเข้ามาหาเธอทันทีเข้มผลักสบายออกไปข้างๆหอกอันแหลมคมน่ากลัวนั้นก็แทงไปในความว่างเปล่าแต่มันรวดเร็วดั่งสายลมมันพุ่งตัวไปทางสบายพร้อมเงื้อหอกขึ้นหวังแทงเข้าไปกลางซวงอกของสบายแต่มันทั้ง2ก็ต้องผงะไปนิดนึงเมื่อแส้หวายอาคมของสบายแหวกอากาศมาอย่างแรงเฉียดคอหอยพวกมันไปเส้นยาแดงผ่าแปดมัน2 คนคำรามในลำคอแล้วพุ่งเข้าไปหาสบายอีกแต่มันก็ต้องผงะเมื่อมีมีดอาคมลอยแหวกอากาศมาทางพวกมันอย่างรวดเร็วมัน2 คนเร็วเหลือเกินหลบมีดนั้นไปได้อย่างเหลือเชื่อมีดปักฉึกลงในดินแต่สบายไม่ปล่อยให้พวกมันตั้งตัวได้เธอหวดแส้หวายอาคมเข้าใส่พวกมันทันทีแต่ตอนนี้พวกมันไม่หลบมันพุ่งสวนเข้าไปหาสบายดั่งสายลมคนหนึ่งรวบแขนทั้ง2 ข้างของสบายไปไว้ข้างหลังอีกคนจับหมับเข้าที่คอของสบายหมายบีบให้ตายคามือมันทันได้แค่จับคอแต่มันก็กระเด็นออกไปข้างหลังเมื่อมีแรงปะทะจากอะไรบางอย่างโดนที่ตัวของมันอย่างแรง
โอ้ยแล้วปรากฏร่างของกุมารยักษ์ขึ้นมาข้างหลังไอ้คนจับแขนสบายรวบไว้กุมารยักษ์เอื้อมมือไปหมายจับมันบีบให้ตายคามือแต่มันก็ปล่อยมือสบายแล้วลอยไปข้างหน้ารวดเร็วดั่งสายลมกุมารยักษ์ก้าวตามสองคนนั้นไปหมายกระทืบให้จมดินแต่ยังไม่ได้ทำได้ดั่งใจคิดร่างกายอันใหญ่โตของกุมารยักษ์ก็กระเด็นไปข้างหลังอย่างแรงต้นไม้ล้มระเนระนาดแม่จ๋าช่วยด้วยปรากฏร่างของชายในชุดเหมือนกษัตริย์ร่างกายกำยำสูงใหญ่ไม่สวมเสื้อแต่สวมสังวาลเพชรแวววาวระยิบระยับตาไปหมดอาภรณ์ที่ใส่ล้วนแวววาวยังกระทองม้วนผมมัดไว้กลางหัวมีเครื่องประดับมัดพันไว้อย่างสวยงามล้วนแต่เป็นทองและเพชรนินจินดาหน้าตาก็สง่างามยิ่งนัก เป็นแค่ผีชั้นต่ำกำแหงนักเข้มเห็นสบายยืนตะลึงมองลูกชายตัวยักษ์ของตัวเองลอยกระแทกต้นไม้หายไปในป่าสบายเข้มตะโกนขึ้นพร้อมวิ่งเข้าไปหาแต่ไอ้สองคนแรกพุ่งหอกเข้าใส่เข้มทันทีสบายหันหน้ามาเห็นเข้าเธอพุ่งกระโจนผลักเข้มให้ล้มลงหอกเฉียดตัวสบายโดนย่ามที่สะพายมาขาดกระจายของที่อยู่ในย่ามร่วงหล่นลงพื้นดินกล่องสีทองของพ่อกระแทกเข้ากับพื้นดินอย่างแรงของที่อยู่ข้างในก็กระเด็นออกมามันหล่นตุ๊บลงต่อหน้าของเข้มพอดีเข้มมองเห็นวัตถุสีเขียวเรียวยาวโค้งงอสลับไปมาส่องแสงสีเขียวเรืองรองวูบวาบเหมือนมีชีวิตเข้มอุทานออกมาว่ากริดเร็วเท่าความคิดเขาก้มลงไปหยิบมันขึ้นมาแล้วยกชูขึ้นพร้อมสู้ไอ้สองคนที่เตรียมจะพุ่งเข้ามาหาเข้มและสบายอุทานออกมาพร้อมกันว่ากริดมรกตแล้วลอยออกไปยืนอยู่ข้างๆของเจ้านายพวกมันทันทีสบายเข้ามายืนข้างๆเข้มที่กำลังชูกริดด้วยมือขวาขึ้นตอนนี้กริดเปล่งแสงเป็นรัศมีสีเขียวเรืองรองไปทั่วทั้งสามคนเหมือนจะเกรงกลัวต่อกริดนี้เป็นอันมากแล้วพวกข้าจะกลับมาระวังตัวไว้อีนางเด็กเลือดผสมพูดจบทั้งสามก็ลอยวูบเข้าไปในป่าใหญ่ทันทีสบายมองดูกริดนั้นแล้วพูดขึ้นว่ากริดของพ่อเมื่อเหตุการณ์สงบลงบรรยากาศรอบๆก็กลับมาเป็นปกติทั้งสองยืนอยู่ทางไปวัดไม่ห่างจากบ้านของสบายเท่าไหร่นักเราต้องรีบไปหาหลวงตาสบายพยักหน้าขณะที่กำลังจะก้าวเดินสบายก็ได้ยินเสียงเล็กๆกระซิบมาว่าหลังหนูแทบหักเลยแม่จ๋าลูกแม่สบายอุทานออกมาเบา
แล้วก็ยิ้มได้ นึกว่าตายรอบสองไปแล้ว สบายพูดขึ้น พี่ก็เกือบตายรอบสองไปแล้ว พี่สีแพร สบายโล่งใจเมื่อผีทั้งสองของตนยังอยู่ เข้มและสบายมุ่งหน้าไปหาหลวงตา เพื่อที่จะเล่าเรื่องทั้งหมดให้หลวงตาฟัง และจะถามหลวงตาว่า ทั้งหมดนี้มันคืออะไร หลวงตาให้สบายไปหา พร้อมกับกล่องสีทองของพ่อ ซึ่งข้างในเป็นกลิดเพราะเหตุผลอะไร และหลวงตาจะรู้หรือไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น สบายจะต้องทำยังไง และที่บอกว่า พ่อกับแม่ของสบายทำผิด ผิดอะไรทำไมพวกเขาจึงตามมาเอาชีวิตของสบาย คลิปหน้า หลายเรื่องอาจจะคลี่คลายนะครับ ร่วมให้กำลังใจช่องไทยสารแน กดติดตามที่นี่ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ